คนที่เป็นพิษจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะพวกเขาก็แค่เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆและโทษทุกอย่างว่าเป็นความผิดของคนอื่น